วันนี้เป็นวันแรกเป็น Inside Tour ได้แบตช์แล้วเรียบร้อยเอาล่ะเดี๋ยวต้องไปเจอเขาที่ Lego Square ละที่ Lego House นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเจอกันเดินมาถึง Lego House แล้วก็วันนี้จริงๆเขาปิด ไม่มีอะไรเปิดเลย ทุกอย่างดูเงียบมากก็เปิดเฉพาะ Lego Inside Tour ครับคนนี้มาจอยก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันว่าเขาจะให้เราถ่ายด้วยแค่ไหนด้วยเอาล่ะมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าให้เอา Torso Lego Inside Tour แล้วก็หาอันนี้เป็นมินิฟิกที่ปิงทำขึ้นมา เป็นเหมือนตัวเองนะคะก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่หรอกแต่ว่านะอันนี้ก็เป็นผมนะครับก็เป็นคนถือกล้องเต็มไปหมดไม่เห็นเหมือนเลยอันนี้ก็เป็นเซตอีกอันหนึ่งที่เขาแจกมาให้ตอนที่เราเข้าไปใน Inside Tour นะคะแล้วก็มีมินิฟิกของ CEO ของ Lego House คือ Jesper Willstrup Hi, I'm Niels B. Christensen. I'm the CEO of the Lego Group. นอกจากนั้นก็มี Business Card ที่เป็นมินิฟิกเนี่ยของ Niels B. Christensen ที่เป็น CEO ของ Lego Group ในปัจจุบันเดี๋ยวเราจะเดินไปบ้านของโอเล่เคิร์กคริสเตนเซนนะครับไม่เราไป Lego Idea House Yeah the Lego Idea House It's his house อันนี้ครั้งที่แล้วเรามาแต่เราก็ไม่ได้ไปนะเพราะว่าจริงๆมันไม่เปิดให้เข้าเป็น Public อันนี้คือเขาจะพาเราเข้าไปซึ่งถ้าเราไม่ได้มาทัวร์ก็จะเข้าไปไม่ได้ถึงแล้วในส่วนนี้ก็เป็น Lego Idea House นะคะซึ่งเขาสร้างไว้บนบ้านเดิมของ Ulrik Christensen ที่เป็นเจ้าของแล้วก็มีพวกประวัติเรื่องราวของ Lego ซึ่งสถานที่นี้จะเป็นมีไว้สอนพวกพนักงานใหม่ๆเกี่ยวกับ Lego Value แล้วก็เชิญพวกแขกสำคัญของบริษัทหรือว่าพวกสื่อเข้ามาดูเรื่องแบรนด์ Value ของ Lego นะคะส่วนนี้ก็จะเป็น Idea Studio ก็จะเป็นที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาเหมือนออกแบบให้เลโก้มีทิศทางไปทางไหนหรือว่าจะมีไอเดียในการสร้างอะไรออกมาบ้างนี่นะครับแล้วก็เขาก็จะพาเราเดินไปในส่วนถัดไปซึ่งจะเป็นเริ่มในส่วนของประวัติศาสตร์ของเลโก้เลยเริ่มที่ตัว founder เนาะUlrik Christensenเขาก็จะทำของเล่นไม้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าชื่อเลโก้เนี่ยก็คือ Legot แปลว่า play well นะครับชื่อนี้จริงๆเป็นการประกวดมานะแต่ว่าเขาเป็นคนชนะ แล้วก็ได้เห็นว่ามันจะมีโยโย่ด้านขวามือนะครับที่อยู่ข้างรถม้าเนี้ยมันเป็นของเล่นเลโก้ชิ้นแรกเลยนะแต่ว่าพอมันเสื่อมความนิยมลงมันก็กลายเป็นเขาก็เลยเอาออกมาแยกแล้วก็ทำเป็นรถม้าแทนแล้วมันมีประโยคนึงนะคะในภาษาเดนิชซึ่งเลโก้เนี่ยให้ความสำคัญมากก็คือกอดเฟรดเนี่ยซึ่งเป็นลูกของ founder เขาแปะไว้ทุกที่
ในโรงงานในสำนักงานเลยก็คือ the best that it forgot แปลว่า only the best is good enough นะคะก็คือเขาหมายความว่าสินค้าที่เลโก้ทำออกมาเนี่ยจะต้องเป็น the best เป็นของที่ดีที่สุดคุณภาพที่ดีที่สุดเพื่อให้กับเด็กที่จะได้เล่นนะคะแล้วก็เป็ดตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของ only the best is good enough นะครับก็คือลูกของ founder เนี่ยครับเขาทาแลกเกอร์ไปแค่ 2 ชั้นแต่พ่อเขาสั่งให้ทา 3 ชั้นเพราะฉะนั้นโปรดักที่เขาส่งไปแล้วก็ต้องไปเอากลับมาแล้วพ่อเขาสั่งให้แก้งานทั้งหมดโดยทำให้เสร็จและห้ามนอนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งยืนยันว่า only the best is good enough นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศรอบๆใน Lego Idea House นะว่าของเล่นไม้ที่เขาทำมาสมัยก่อนนี่มันหลากหลายแล้วก็คุณภาพดีมากสำหรับยุคนั้นนะครับใน Lego Idea House จริงๆรายละเอียดเรื่องพวก text แบบประวัติศาสตร์ของเล่นแต่ละชิ้นนี่มันค่อนข้างละเอียดมากเลยนะที่เขาทำมาก็คือถ้าเป็นพวกพนักงานใหม่ที่เขารับนี่ต้องเข้าไปเรียนรู้ทั้งหมดเนี้ยค่ะเพื่อให้แบบมันอยู่ใน DNA อยู่ในสายเลือดมาถึงช่วงปีประมาณ 1946 นะครับ Founder ก็สั่งเครื่องฉีดพลาสติกมาทำของเล่นนะครับซึ่งเป็นการลงทุนที่เสี่ยงมากในตอนนั้นเพราะว่าเครื่องฉีดพลาสติกเนี้ยมันเท่ากับกำไรทั้งปีของบริษัทเลยนะครับ 30,000 Danish krone พอมาถึงช่วงปี 1949 ลองทำพลาสติกบริกออกมาอันแรกนะครับก็จะเรียกว่า automatic binding brick ซึ่งมันจะติดกันไม่ค่อยดีนักนะเพราะว่ามันยังไม่มีตัวท่อที่อยู่ข้างล่างปี 1958 เลโก้ไปจดลิขสิทธิ์นะครับในการออกแบบบริกที่มันสามารถติดกันได้ดีเป็น interlocking system นะครับก็เลยอันเนี้ยทำให้เป็นเกมเชนเจอร์ที่สำคัญมากสำหรับเลโก้กลายเป็นบริษัทของเล่นชั้นนำไปเลยนะครับพอปี 1912 นะครับ Lego ก็ introduce wheel element นะครับก็คือเป็นล้อที่ทำจาก Lego ก็ทำให้เวลาเล่นเนี่ยมันมีจินตนาการกว้างไกลได้มากไม่ใช่แค่ต่ออยู่บนเพลทปกตินะครับก็จะเห็นว่าในนี้ก็จะมีรางที่เป็นแบบรางรถไฟเริ่มมีล้อที่เป็นแบบเป็นของรถนะครับซึ่งมันออกแบบให้มา interlock system เข้ากับ Lego brick และในปี 1978 ก็มี Lego ธีมใหม่ๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น Castle Space แล้วก็ Town นะครับและที่สำคัญมากที่สุดเลยคือมีมินิฟิกเกอร์ที่เห็นกันเป็นปกติปัจจุบันนี้นะครับคือเริ่มมาตอนปี 1978 นี่แหละชุดที่เป็นไอคอนิกมากๆของ Castle ก็ต้องเป็นปราสาทสีเหลืองนะครับ Space ก็เป็นคลาสสิก Space ทั้งชุดทั้งธีมเลยก็เป็นคลาสสิก Space ที่เรียกว่าอยู่ในดวงใจของนักสะสมเลโก้หลายคนเลยว่าบางคนก็ยังอยากได้ชุดนี้กันอยู่เลยนะครับเขาเป็นช่วงเกือบจะ80ละ และห้องนี้ก็เป็นห้องที่เอาไว้เก็บโมเดล Star Wars ทั้งหมดนะคะโดยที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกยานต่างๆนี่ก็จะมี Death Star มีพวก TIE Interceptor พวก Star Destroyer มี Slave One มี Millennium Falcon นะคะโดยที่ซีรีส์ทีม Star Wars เนี่ยออกมาปีแรกในปี 1999ละจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่ License ทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของ Lego เลยก็ยังออกมาเรื่อยๆยานแต่ละแบบนี้ก็จะมีเขาเรียกว่ามี variety มี variation แบบมากมายเท่าที่เห็นเนี่ยเต็มไปหมดก็สำหรับ
นักสะสมก็สู้ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินดูในห้องกันนะสำหรับคนที่เพิ่งหลงเข้ามาเจอธีมนี้ก็ถ้าคุณจะกลับไปไล่เก็บของเก่า ผมแนะนำว่าอย่าได้คิด มันจะเป็นธีมที่ล้างผลาญทรัพยากรเงินของคุณได้เร็วมาก ช่วงที่เราไปเนี่ยตรงในส่วน Lego House ที่เขาเปิดให้ Public คนเข้าไปดูได้เนี่ยเขามีโชว์พิเศษของ Star Wars ครบรอบ 20 ปีด้วยนะคะก็มีคอลเลกชันของ Lego แฟนที่เป็นแฟน Star Wars ตัวจริงเนี่ยที่เก็บมินิฟิกครบทั้ง 1,000 กว่าตัวเลยเนี่ยมาโชว์อยู่ด้วยเดี๋ยวเราจะเอาคลิปให้ดูนะในตอนของ Lego House นะครับแต่ไว้ที่เรื่องตลกคือ Lego ไม่มีมินิฟิกครบ 1,100 ตัวต้องไปยืมมานะครับเอาละค่ะทีนี้ก็หมดแล้วสำหรับในส่วนของ Lego Idea House เนาะตอนต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Lego Vault ที่ทุกคนเนี่ยรอติดตามอยู่ว่าเราจะได้ไปเห็นอะไรข้างในบ้างเป็น Vault ในตำนานที่มี Lego ทุกชุดที่เคยผลิตออกมานะครับเรียกว่าครบครันที่สุดละตั้งแต่ Lego ผลิตออกมาเลยจะเป็นยังไงกด subscribe รอตอนต่อไปของเราด้วยเอาล่ะวันนี้ไปแล้วเจอกันบาย